ยืนยาวนะคะท่านต้องทำกิจการนะคะไหว้พระให้ถูกต้องและรวมถึงต้นพระศรีมหาโพธิ์ในไร่ของโพธิ์ที่มาของที่จิ๊กจุ๊บต้นโพธิ์ของพระศรีมหาโพธิ์เลยนะคะใช้เป็นแก้วกระดาษนะคะขอใช้นะคะอยากมีปัญญาเพราะพระพุทธเจ้าซื้อใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์สถานที่อย่างนี้เป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศไทยนะคะเพราะฉะนั้นปัญญาจะเกิดที่นี่นะคะสุขภาพดีก็อยู่ที่นี่นะคะวัดโพของเราพระศรีมหาโพธิ์ผมใบ้ให้นิดนึงนะครับอยู่บริเวณข้างๆวิหารพระนอนนะครับเพราะฉะนั้นท่านไปไหว้พระนอนหลายคนรู้จักพระนอนแต่ไม่รู้จักต้นโพที่เป็นที่มาของชื่อวัดนะครับเพราะฉะนั้นในนี้วันนี้มาเรียนรู้กันแล้วเที่ยวให้ทั่ววัดโพนะครับเรียนรู้ให้หมดนะครับสำหรับการกิจกรรมเป็นเรื่องของเด็กๆการเล่นเด็กไทยนะขอบคุณสำหรับปัจจัยที่ช่วยน้องๆเป็นค่าขนมค่าน้ำนะครับขอบคุณมากเลยนะครับที่ร่วมทำบุญให้กับเด็กๆนะครับมานี้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับคุณมิดาแล้วก็มีพี่ๆกำลังเล่นหมากขุมนะครับใครชาวใต้จะรู้จักดีหมากขุมเนาะหมากขุมเนี่ยเดิมก็จะใช้ลูกสว่านนะคะหรือลูกยางในการเล่นนะครับปัจจุบันก็ใช้เป็นลูกแก้วแทนนะเพราะหาง่ายกว่านะครับก็เป็นเรื่องของการพัฒนาความคิดหมากขุมนะครับเพราะก็ต้องคิดว่าจะต้องหยิบขุมไหนหรือหลุมไหนให้มันมีจำนวนเท่าไหร่ยังไงนะครับก็มาดูกันได้นะครับว่าการเล่นหมากขุมเขาเล่นอย่างไรนะคะโอ้โหอันนั้นวิทยากรน้อยเหรอสาธิตการยิงปืนจากก้านกล้วยไปหรอเนี่ยอย่างน้อยได้เล่าสู่กันฟังกับลูกหลานก็ยังดีนะคะให้เขารู้จักว่าอันนี้มันคือการเล่นแบบอะไรอันนี้ถ่ายรูปสวยๆแล้วคุณพ่อมีอะไรอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวซื้อฝาก
Thank